งบ้างคะพี่ดีค่ะพี่ดีนะตื่นเต้นกว่ามาก นี่นะคะอีอากับพี่ดีก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะจับกันทำไม กูกับเพชรนั่งคุยกับ